วัสดีครับผมมาเจอเกษตรกลพี่น้องครับมื้อนี้มาพี่น้องครับผมว่าจะมาลองสันต่อพี่น้องมื้อนี้สายเดียวครับทีมงานก็ติดภารกิจครับมื้อนี้ก็เลยออกมาผู้เดียวแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ว่าจะหาสันไปน้ำเลาะกลางทางนี่แล้วพี่น้องมื้อนี้ก็ออกมาไก่แน่ครับ อ่ะเดี๋ยวไปรุ่นไปเบิ้งกันพี่น้องสีมานบ่มานครับสันตอกไฟแรกแล้วของปีเลยครับทุกเทื่อกับไปกับทีมงานครับพี่น้องเอาเดี๋ยวลองเบิ้งครับยิ่งถือหามึงเอ้ยยิ่งบ่ถือพี่น้องกูนายนี่ขี้ไล่ใช่ไหมยิ่งบ่ถือพี่น้องเอ้ยขี้ไล่ใช่ไหมไม่
มาแล้วพี่น้องมาแล้วครับโอ้ยในที่สุดกัดที่แรกถือนี่โมถือพี่น้องนี่เอามาแล้วครับแต้มแรกพี่น้องที่แรกนี่โมถือโอ้ยเกินได้ครับเอาเจนได้พี่น้องสวยงามครับเก็บหนูกันเด้อพี่น้องเด้อครับพี่น้องแต้มแรกครับโอ้ยที่แรกนี่โมถือเขามาที่แรกนี่โมถือพี่น้องเที่ยวสองกันโอเคครับแต้มแรกมันๆครับพี่น้องมาพี่น้องเบิ่งกันต่อครับผมแต้มแรกมันนะบ่มีพี่น้องจะมีตัวเดียวแล้วมั้งนี่ยังไงไปเบิ่งกันต่อครับมาพี่น้องลองมือครับอุ้ยหนาวเดี๋ยวก็จะได้อวยเลยพี่น้องว่าจะได้ตัวเดียวครับผมเอาลองมือไม้นี่ก่อนพี่น้องมีหนูบ่พี่น้องเยอะจังสิก็มีแต่เก้าเวงอยู่ซื่อนี่แหละตอนพวกผมมาเบิดไหลเดี๋ยวขอเบิ่งปลานี่นะพี่น้องมี
เรียบร้อยพี่น้องเรียบร้อยครับผมแต้มสองพี่น้องโอ้เก็บบ่ถึกเก็บบ่ถึกเก็บบ่ถึกโอ้ยโอ้เก็บบ่ถึกเก็บบ่ถึกพี่น้องโอ้ยิงถึกหางมันพุ่นเก็บบ่ถึกพี่น้องมันอยู่มืดเก็บหนูกันพี่น้องพี่น้องนี่ตัวสองครับโอ้ยเก็บบ่ถึกพี่น้องถึกแต่ถ่ายมันบุดอะมันอยู่ในป่าพี่น้องป่ามืดๆเดี๋ยวเลยยิ่งเดาๆเอาเกี่ยวบ่ได้กินครับเอามันครับแต้มสองพี่น้องพี่น้องก็ได้สองตัวแล้วพี่น้องโอ้หนาวหนาว หนาวแต่ละพี่น้องไปเดี๋ยวผมจะไปอีกจังหน่อยครับเดี๋ยวก็จะไว้แล้วพี่น้องมันกระเดึกเนี่ยแหละที่3 ทุ่มแล้วครับโอ้หนาวไปพี่น้องลองอีกไล่มาเรื่อยๆแล้วครับเดี๋ยวก็จะไปแก้นี่ก็จะกลับแล้วพี่น้องหนาวไม่มีแล้วพี่น้องเอ้ยหนาวกลับแล้วพี่น้องวันนี้ไปพูดหมด2 แต้มเดี๋ยวมือหนาก็ตามกันต่อครับพี่น้องลุกผลงานเนาะนี่ได้2 แต้มครับผมตัวอีกที่จริงเห็น3 ตัวไปแล้วพี่น้องยิ่งพอถือได้2 ตัวเนี่ยตัวงามอยู่พี่น้องนี่เดี๋ยวกระดิกลับแล้วพี่น้องมันหนาวนี่งานเดี๋ยวกระดิกลับแล้วพี่น้องมันหนาวแล้ว เด็กแน่แล้วพี่น้องคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านจอยกันตะกดนี้เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับผม